ศบาลตำบลบางหมากวางศิลาฤกษ์อาคารสำนักงานหลังใหม่เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2556 นายสุพล จุลใส นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรร่วมเป็นเกียรติในพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารสำนักงานเทศบาลตำบลบางหมากหลังใหม่พร้อมด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรโดยมีนายพีรศักดิ์หินเมืองเก่าผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธานในพิธีดังกล่าวเทศบาลตำบลบางหมากได้มีนโยบายก่อสร้างอาคารสำนักงานเทศบาลหลังใหม่เนื่องจากเทศบาลมีภารกิจเพิ่มขึ้นจึงจำเป็นต้องขยายอัตรากำลังเพิ่มขึ้นประกอบกับสถานที่เดิมคับแคบและแออัดไม่สะดวกในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่จึงทำให้ด้านการบริการประชาชนผู้มาติดต่อราชการได้รับการบริการไม่ทั่วถึงเทศบาลตำบลบางหมากจึงได้บรรจุโครงการก่อสร้างสำนักงานเทศบาลหลังใหม่ขึ้นเพื่อจะได้มีสถานที่ในการให้บริการประชาชนที่มาติดต่อราชการและใช้เป็นสถานที่ในการปฏิบัติงานของคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลและพนักงานเทศบาลอันจะส่งผลให้เกิดความสะดวกและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานราชการและเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนโดยส่วนรวม